ผมเป็นนักสืบที่ดีไหมสุดๆอ่ะเขินเลยล่ะรู้ละเอียดกว่าแม่อีกเลยชมพูดก่อนสิ นั่นก็ไม่รู้อะพูดอะไรอะคือเขาน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอรูปนี้แต่ลูกหมีเลยอะ เราชอบแบบคอนเนคกันใช่เราไม่มองกัน หนูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยพูดกันเยอะแต่ว่ารู้แค่ว่าสมมติหนูตื่นเต้นหนูหันไปมองหน้าหมีหรือว่าเรากำลังจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังจะแบบดูนะสายตามันคือแบบไว้เอาวะอะไรเงี้ยแบบครั้งหนึ่งอะซึ่งหมีจะพูดนะว่าเคมีอะคนอาจจะมองในการดูยูริอะแต่สำหรับหมีอะเคมีในชีวิตจริงของหมีกับซอนยามันเกิดขึ้นจริงที่ผ่านมาเนาะเราชอบทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะตื่นเต้นเราจะขาสั่นมากแล้วเราเพิ่งเจอครั้งแรกว่าแบบสิ่งที่มันทำให้ความประมาทแล้วก็ความตื่นเต้นของเราหายไปคือเราหันมามองหน้ากันแล้วแบบเราจะรู้สึกว่าเราไม่กลัวอะไรอีกเลยเหมือนทั้งโลกมันแบบเงียบอะแล้วมันก็มีแค่หมีกับสัญญาสวัสดีครับผมโจปาดานเศรษฐกิจตรงครับนี่คือ Dear Myself ครับ Deep Talk อบอุ่นหัวใจที่ชวนผู้คนหลากหลายมาเล่าเรื่องราวในชีวิตผ่านรูปถ่ายครับนี่คือรายการพอดแคสต์ที่ออนแอร์ทาง YouTube แพลวแมกซีนแล้วก็แบบ Audio Podcast นะครับพิมพ์คำว่าแพลว Podcast ได้เลยครับวันนี้ผมอยู่กับสุภาพสตรี2คนฮะที่มีความเหมือนกันหลายอย่างเธอฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนกันใส่รองเท้าไซส์เดียวกันไปต่างจังหวัดก็นอนห้องเดียวกันและใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวกันใช่ไหมนะลูกหมีสัญญาสวัสดีครับสวัสดีค่ะผมพูดถูกไหมกำลังอึ้งอยู่เลยว่าอุ้ยละเอียดมากค่ะวันนี้เราชวนคุณ2คนมาเนื่องจากแน่นอนว่าถ้าแฟนคลับของลูกหมีซอนย่าต้องรู้แล้วว่าตรงนี้กำลังมีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ที่กำลังเดินทางอย่างเข้มข้นแล้วก็ตอน EP นี้ออนแอร์ได้เป็นช่วงท้ายๆที่ทุกอย่างกำลังขมวดสุดยอดมากๆและวันนี้อัลบั้มรูป Dear Myself อยู่ที่มือของใครนะวันนี้เราจะมาชวนลูกหมีกับซอนย่านะครับเปิดรูปถ่ายแล้วก็คุยเรื่องราวในชีวิตผ่านรูปถ่ายกันยินดีเลยค่ะมันเลยพร้อมยังพร้อมแล้วค่ะโอเครูปแรกเปิดอัลบั้ม Dear Myself เลยและรูปแรกครับที่ให้โจทย์ลูกหมีกับซอนย่าไปคือรูปในช่วงเวลาที่ก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันแล้วก็เป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่อยากเล่ามากที่สุดลูกหมีส่งรูปอะไรมาฮะส่งรูปนี้มาตอนที่ได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศซึ่งตอนนั้นน่าจะยังไม่ได้เข้าเป็นนักแสดงที่เชนเลยก็คือไปต่างประเทศแต่ว่าไปคนเดียวใช่แบบโซโล่ไปเลยคือตอนนั้นเราไม่มีผู้จัดการดูแลไม่มีค่ายดูแล้วก็ตอนรู้สึกว่าคือมีโมเดลลิ่งแหละที่เขาเหมือนแบบไม่ได้ผูกสัญญากับเราแล้วเขาแบบติดต่อเรามาแล้วบอกมีงานโฆษณาอันนึงที่ประเทศเพื่อนบ้านสนใจไหมซึ่งตอนนั้นอะในหัวก็คือสนใจอยู่แล้วแต่ว่าต้องแคสไหมเลยเขาบอกไม่ต้องแคสเลยเขาเลือกลูกหมีตั้งแต่แรกเป็นงานเครื่องสำอางอันนึงอะไรเงี้ยใช่ค่ะแต่เป็นแบรนด์แบบโลคอลบ้านเขานะแล้วหมีด้วยความที่ก็คือแบบตัดสินใจไวก็บอกโอเคตกลงไปเลยแล้วคือประเทศนั้นหมีได้ยินมาว่าการเดินทางไปคนเดียวมันค่อนข้างอันตรายเพราะว่ามันแบบมันมีเรื่องข่าวนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดแล้วก็รู้สึกว่าสำหรับเด็กผู้หญิงมันน่าจะลำบากแต่ว่าณโมเมนต์นั้นคือไม่ได้คิดถึงความยากหรือความกลัวเลยแค่รู้สึกว่าอยากไปแล้วก็อยากลองตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ20ต้นๆค่ะประมาณเรียนจบใหม่ๆมีเรียนจบ21มีว่าคิดว่าไม่เกินปี2 ปีหลังเรียนจบมีก็แบบไปลองอะไรแล้วทำไมพอโจทย์มันคือแบบเรื่องสำคัญที่อยากเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันสำคัญกับชีวิตเรามันสำคัญเพราะว่ามีรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ challenge หมีก็คือ1คือตอนนั้นหมีไปไม่มีเงินแบบมีลืมแลกเงินไปไม่มีเงินติดตัวสักบาทไม่มีพันบาทไม่มีแล้วไปคนเดียวเหรอไปคนเดียวค่ะก็คือไม่มีใครไปด้วยเลยแล้วก็พอไปถึงปุ๊บมีลืมที่ชาร์จมี power bank อันเดียวซึ่งความจุเยอะมากเลิฟที่ชาร์จอันนั้นมากพอไปถึงปุ๊บยังไม่ทำงานเงินไม่มีเงินก็ไม่มีที่ที่ชาร์จใช่มีแค่โทรศัพท์อันนึงความพร้อมเท่ากับ10เลยตอนนี้ศูนย์ก็คือโซโล่ไปพอไปถึงปุ๊บไม่มีคนมารับมีก็แบบมีแค่ WhatsApp ที่ต้องติดต่อกับเจ้าของที่นั่นแล้วเหมือนเป็นทีมงานเขาแหละเขาบอกว่าโรงแรมอยู่ที่นี่นะอยู่นั่งรถจากสนามบินเข้าโรงแรมได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำการบ้านมาเล็กน้อยว่าประเทศเป็นยังไงแหละสักพักพอไปถึงปุ๊บก็โบกแท็กซี่พวกเรามีภาษาท้องถิ่นซึ่งเขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษเราก็ยากแล้วเอาละไม่พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ชีเบแล้วบอกไปโรงแรมนี้ก็จิ้มก็คือพอไปถึงโรงแรมปุ๊บก็คือไม่ทำอะไรเลยไม่ออกจากโรงแรมเลยเพราะรู้สึกว่าอันตรายมากสุดทำไงดีหิว
ดีโชคดีเขาใช้ Grab เหมือนบ้านเราแบบ Delivery App อ่ะเขาใช้เหมือนบ้านเรา ใช้บัตรเครดิตตัดได้ ใช่หนูก็เลยยังพอมีบัตรเดบิตชีวิตไม่มีบัตรเครดิตอีก โอ้ ก็เลยเอาเงินโอนเข้าเดบิตแล้วก็โอนเข้า Grab เพื่อที่จะสั่ง คือมันยังไม่ยากพอเนอะชีวิตใช่ไหม มันยังไม่ยากพอแล้วหนูก็แบบทำไงดีตอนแรกแม่บอกว่าวิดีโอคอลคุยกันตอนคืนไหมเพื่อแบบกลัวเนี่ยหนูบอกวิดีโอคอลไม่ได้แบตหมดเดี๋ยวมีอยู่ไม่ถึง3 วันนี่ก็เลยบอกว่าต้องเซฟแบตนี่ก็เลยเสียบชาร์จแล้วนี่ก็หลับแล้วกินข้าวมื้อนึงแล้วก็หลับแล้วก็ตื่นเช้ามาทำงานตึ๊ดแล้วก็เซฟแบตเพราะว่าแบงค์อันนั้นอยู่จนมีกลับมา3 วัน หุยพอแบงค์นั้นทำให้ชีวิต3 วันนั้นดำเนินต่อไปได้นะ ค่ะกลับมาก็เลยชาเลนจ์มาก เข้าใจแล้วว่าทำไมมันเหตุการณ์ที่มันสำคัญ คือมันจำไม่ลืมเลยมันแบบทำได้ไงแล้วก็แบบมีนางแบบที่นั่นเขาก็แบบสอนงานเราด้วยเนี่ยเราก็แบบการทำงานของประเทศเพื่อนบ้านเขาทำแบบนี้เป็นอย่างนี้ก็ประสบการณ์ชีวิต แต่ ก นั่ ลั น บมาก็ชิลเลย แต่นั่นเป็นช่วงเวลาที่น่าจะเริ่มแบบรู้สึกว่าอยากจะทำงานในวงการนี้จริง ๆ แล้วใช่ไหม ใช่ เพราะก่อนอันนั้นคือลูกหมีถ้าใครตามชีวิตจะรู้ว่าไม่ได้สนใจ ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่สนใจเลย แต่ว่าด้วยความที่เอาตรงๆก็คือสำหรับการทำงาน1 วันเงินมีถือว่ารายได้การเป็นนักแสดงนางแบบ ครับ มันเยอะกว่างานปกติ ซึ่งมีเรียนทำอาหารมา เรียนแพงแค่ไหนยูสตาร์เท่ากันหมด เข้าเป็นโรงแรมทำร้านอาหารเท่ากันหมดเลยก็รู้สึกว่างั้นหาอย่างอื่นทำที่เป็นทุนตั้งต้นในการที่จะไปทำธุรกิจของเราต่อดีกว่า ก็เลยเลือกที่จะมาทำตรงนี้เพราะว่ามันคือแบบโอกาสมันคือไม่เคยแบบวิ่งไปแบบควานนะแต่มันคือการเข้ามามันก็แบบลองทำก็ได้เลย เพราะคุณมีความฝันเรื่องธุรกิจอยู่ เห็น ค่ะ อะไรก็อยากทำธุรกิจไปซะทุกอย่าง ใช่เราเป็นจริง สมมติว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่สิ่งนี้กำลังมาแรงเขาจะ ทำ เดี๋ยวเขาจะทำ เดี๋ยวเขาจะทำเดี๋ยวเขาจะทำอันนี้ขายเดี๋ยวเขาจะอย่างนี้อย่างนี้ ชอบ แบบ ชอบคิดอะไร สมองคือแอคทีฟตลอดเวลา แล้วจากเหตุการณ์วันนั้นคิดว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ที่สุดใน3 วันนั้นกับ1 ก้อน power bank คืออะไร รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วตัวเองเอาตัวรอดได้นะแบบถ้าต้องอยู่คนเดียวจริงๆสามารถอยู่ได้ไหมได้แล้วไม่กลัวอะไรเลยนะตอนนั้นคือเป็นคนแบบแบบไม่กลัวเลยจริงๆไม่มีความกลัวนิดนึงว่าแบบจะตายไหมหรืออะไรแล้วใครจะจับเราไปมันไม่มีเลยแค่รู้สึกว่าแบบว่ะเราเจอตรงนี้ของเรากล้าทำแล้วคือเราเป็นคนกล้าทำ ค้นพบความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่เนี่ย ใช่หรืออาจจะเด็กด้วยมั้งเราเป็นเด็กแบบผจญภัยประมาณหนึ่งยิ่งโตจะมีความกลัวเพิ่มขึ้นนะ จริง หมีเพิ่งเจอเหมือนกันเมื่อก่อนหมีไม่เคยกลัวตายเลยหมีรู้สึกว่าพรุ่งนี้ตายได้เลยไม่เป็นไร ปกติ ชีวิตเรามันคือปกติมากแต่พอยิ่งโตยิ่งความรับผิดชอบเยอะยิ่งมีครอบครัวหลายๆอย่างรู้สึกว่าเฮ้ยตายพรุ่งนี้ไม่ได้ว่ะยังแบบยังทำอะไรที่บ้านไม่ได้อย่างที่อยากทำเลยอะไรเงี้ยมันมีความกลัวการตายมากขึ้นขับรถเมื่อก่อนขับเร็วมากเดี๋ยวนี้ขับเป็นป้าเลยเดี๋ยวนี้แบบเดี๋ยวค่อยๆขับดีกว่าอะไรเงี้ย ถ้าคุณยิ่งอายุเท่าผมคุณจะรู้สึกใกล้ความตายขึ้นเรื่อยๆทำไมหัวเราะนี่คือชีวิตก่อนเจอกันของลูกหมี ใช่ ขออนุญาตสลับอัลบั้ม Dear Myself ให้กับ มา คุณ เลย ซอนยาในโจทย์เดียวกัน ค่ะ โอ้โหเรื่องเขาใช้ได้นะ เรื่องเขาบุกป่าฝ่าดงนะ ของจ้าก็คล้ายๆกันค่ะเป็นการทำอะไรครั้งแรกในชีวิตเหมือน ผม กัน ลืมเลยเมื่อกี้ลูกหมีเขียนแคปชั่นรูปว่าอะไรนะ มีเขียนว่าความกล้าในการลองอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง ก็ตอบสิ่งที่เล่าเมื่อกี้นี้ ใช่เลย ของสัญญาเป็นรูป เป็นรูป อะไรครับ ซีนในเขาเรียกว่า behind the scene ในการถ่ายละครครั้งแรกในชีวิตของหนูค่ะ แล้วก็เป็น Q1 ด้วยค่ะ ใช่ เขียนแคปชั่นว่า ละครเรื่องแรกในชีวิตค่ะ เหตุการณ์ในวันนั้นไม่มีความหมายกับคุณยังไง คือมันเหมือนคือก่อนหน้านี้คือจะเคยเรียนการแสดงมาค่ะก่อนที่จะได้มาอยู่ในค่ายปัจจุบันที่อยู่อะค่ะก็คือเคยเรียน acting มาก่อนเป็นแบบร้อยๆชั่วโมงเลยแล้วก็เราไม่เคยมีโอกาสได้ใช้มันเลยนี่คือครั้งแรกที่เราจะได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาใช่ ชอบเขาไม่คิดจังเลยเรียน acting เป็นร้อยชั่วโมงแล้วยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลย ใช่ไม่มีโอกาสได้ใช้เลยค่ะเหมือนคือหลังจากนั้นฉันก็มีโอกาสได้แคสบ้างค่ะแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้มันจริงๆจังๆสักทีค่ะ มันเป็นช่วงหนึ่งหยุดที่คุณแม่ไม่สบายด้วย ใช่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นในวันที่ได้ใช้จริงๆยังจำโมเมนต์ความรู้สึกวันนั้นได้ไหม จำได้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแล้วพี่ชอตส่งฉันไปทำงานกับพี่ๆนักแสดงแบบโปรเฟชชั่นอลคือครั้งแรกเลยค่ะแล้วแบบเป็นพี่รุ่นใหญ่หมดเลยแล้วหนูเป็นเด็ก1 คนเลยแล้วก็มีเพื่อนคู่ใจอีกคนนึงคือป๊อปค่ะคือเป็นเพื่อนในค่ายเหมือนกันคือเล่นละครเรื่องแรกพร้อมกันเลยเหมือนแบบได้ลงสนามแบบลองของพร้อมกันเลยค่ะมันตื่นเต้นมากเลยแล้วเราก็แบบเราเป็นหน้าใหม่ด้วยเรารู้สึกตัวเล็กแบบเราเป็นแบบเฮ้ยตัวเล็กตัวน้อยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกดีใจปนๆไปเพราะว่ามันเหมือนผู้ใหญ่ให้โอกาสเรามาตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยมันแบบรู้สึกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดห้ามพูดผิดเด็ดขาดคือหนูท่องบทเป็นแบบเป็นเดือนเลยอะเพราะว่าบทนี้มันใช้ในวันที่แคสด้วยค่ะแล้วเราก็ได้เรื่องนี้เลย แล้วท่องได้เป๊ะไหมวันถ่ายทำ เป๊ะมาก คือแบบโอ้โหทุกอย่างก็คือหนูจำได้ยันท่าวันที่แบบ
คือหนูได้บทมาตอนแรกอะเราไม่ได้เล่นบทนี้ด้วยซ้ำค่ะจริงๆหนูได้เป็นซับเมนของบทตัวที่หนูเข้าไปแคสแต่พอถึงวันจริงคือพอไปเล่นให้พี่ชอยกับพี่เอ็ดดูจริงๆแล้วเขาแบบชูสหนูเล่นเป็นตัวละครนี้เลยอะไรเงี้ย วันนี้ยังจำเดียหลอกนั้นได้อยู่ไหม จำได้นะคร่าวๆค่ะจำได้ว่าคือเรื่องนั้นหนูชื่อเรื่องว่าฟ้าทานตะวันค่ะแล้วก็ตัวละครชื่อว่าพลอยแต่มันเป็นซีนที่แบบขี้วีนมากอะมันเป็นฟีลแบบว่า คือเหมือนป๊อปเป็นแฟนเก่าสัญญาแล้วก็เข้ามาหาอะไรเงี้ยแล้วคือเราขาดการติดต่อกันไปแบบนานมากแล้วเขาจะเป็นฟีลว่ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนไม่พอใจเขาแล้วก็โยนบัตรเครดิตใส่เขาถ้าจำได้เลยว่าวันนั้นหนูโยนแล้วพี่ชอตกับพี่เอ็ดอึ้งเลยว่าแบบในไดร็อกมันไม่ได้มีให้เราโยนใส่เขาแต่เราแบบเรามั่นเลยล่ะเราโยนใส่เขาเลยล่ะเขาเลยอึ้งเลยว่าแบบเฮ้ยเรามีมูดความเหวี่ยงที่เหมาะกับตัวละครนี้เลยเขาเลยชูสหนูเลยวันนั้น มีคนชอบ จริง คื เห็น อ ด้วย หนูจำได้ว่าจริงๆอะเหตุการณ์สำคัญที่สุดเลยมันคือการที่ก่อนจะมาเป็นเรื่องนี้มันคือการแคสวันนั้นเลยค่ะแล้วหนูแต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมเป็นนางร้ายเลยแล้วก็แบบคือคิดมาแล้วว่าโอเคเราอยากลองเล่นบทนี้ ครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้แต่ได้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือรูปก่อนที่ทั้งสองคนจะได้รู้จักกัน ใช่ หลังจากนั้นโชคชะตาไหมฮะหรือพรหมลิขิตฮะ พรหมลิขิต พรหมลิขิตค่ะ หรือเราคิดเองไม่รู้หรือเราเขียนเองอย่างเงี้ยไม่รู้เลยพรหมลิขิตค่ะ พรหมลิขิตให้มาเจอแต่ว่าเราเขียนให้เรามาเล่นด้วยกันเองเลย นี่รูปต่อไปที่เราส่งคืออัลบั้มให้กับผู้หญิงชุดครีมนะฮะ ชุดครี คือ ม รูปถ่ายวันแรกๆที่เข้าคลาสเรียนการแสดงของค่ายเชนเป็นภาพความทรงจำของแต่ละคนลูกหมีส่งรูปอะไรมา มีส่งรูปตัวเองกับสัญญาแต่อันนี้เป็นวันเกิดน้องเป็นแบบอันเนี้ยไม่จำไม่ได้ว่าเป็นคลาสแรกๆหรือเปล่าแต่ว่าให้พูดมวลรวมของตรงนั้นละกัน มันเป็นสิ่งที่มีต้องบอกก่อนว่ามีไม่เคยเรียนการแสดง ครับ แล้วสัญญาก็เคยเรียนเรา ครับ ซึ่งรู้มาแหละว่าเขาเคยเรียนแล้วรู้ว่าต้องไปเรียนกับเขา แล้วก็รู้สึกว่าคลาสนั้นนะคะแรกของหมีมาสายด้วยเนาะใช่ปะ มาสาย แล้วก็มีเป็นเด็กใหม่ก็คือแบบติดลบเลยอะสกิลการเข้าสังคมอะแต่ประเด็นคือเหมือนให้คำตอบกับตัวเองตอนแรกว่าแบบถ้าจะเลือกเส้นทางนี้แล้วอะจะมานั่งเป็นอินโทรเวิร์ตอยู่บ้านแล้วก็ไปอยู่ในคลาสไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็เลยเปิดคลาสแรกด้วยการคือเหมือนครูให้โจทย์ว่าแนะนำตัวเองภายใน15 นาที ใช่ เล่าชีวิตอะไรเงี้ย ให้ทุกคนรู้จักเรา ใช่แล้วตอนนั้นเหมือนทุกคนน่าจะแนะนำไปแล้วเนาะ แนะนำไปแล้ว แล้วทุกคนก็จะพูดสั้นๆอะไรเงี้ยไม่รู้จะพูดอะไร แล้วพอถึงตาเราก็อ้าวให้พูดใช่ไหมพูดหมดเลยคือโตมายังไงเรียนจบที่ไหนน้องชื่ออะไรเลี้ยงน้องยังไงแล้วก็คือแบบเล่าจนทุกคนอะรู้ชีวประวัติเราอะใน ชีวประวัติ ใช่ ใน จริงๆ 15 นาที ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เมียได้เริ่มต้นทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ได้รู้จักกับสัญญาด้วยจริงจังเป็นครั้งแรก ลูกหมีเขียนแคปชั่นว่า เขียนแคปชั่นว่าได้เริ่มต้นทำความรู้จักเพื่อนใหม่ค่ะ เพราะว่าคิดดูว่าแบบบางทีถ้าเราจบมหาลัยแล้วบางทีอะในโอกาสในการเจอเพื่อนใหม่ๆมีรู้สึกมันน้อยละ น้อย เพราะเราทำงานก็คือ1 วันทำงานทีมนี้จบไปก็ไปเจอทีมใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีก็รู้สึกว่าอันเนี้ยคือคลาสของเพื่อนใหม่สังคมใหม่ของมี เช่นกลุ่มนั้นพาคุณมาไกลไหม สุดๆค่ะเนี่ยมานั่งกันอยู่ตรงเนี้ย เนอะใครจะคิดเนอะจากคลาสผมเดาว่าในวันนั้นน่ะคุณสองคนก็ยังไม่จินตนาการหรอก ใช่ ว่าวันนี้ที่เราคุยกันจะเป็นแบบไหน ใช่ค่ะ มันไม่มีในหัวเลยอะแล้วตอนนั้นหมีก็กลัวด้วยนิดนึงนะหมีก็คือใจดีสู้เสือหมายถึงว่าหมีตื่นเต้นนะ แต่ว่าคือเวลาเห็นหน้าเขาอะหน้าเขาอย่างเงี้ย คือกำลังตั้งใจฟังอยู่ เขาเป็นคนหน้ามุ้ยนิดนึง แต่ไม่มีอะไรนะ แต่เขาคนหน้าแบบแล้วเราเป็นคนหน้าแบบ ใช่เขา เนี่ย เลิศมาก แล้วก็กลัวเขานิดๆนะ แล้วก็ดูเชิงไปก่อน แต่ว่าก็พูดไปหมดแล้วแหละ ไม่รู้ใครจะว่าไงอะช่างแบบ คือตอนนั้นมันมีความคิดด้วยแหละว่า เราไม่ค่อยแคร์คนที่แบบ เราไม่ค่อยห่วงว่าคนอื่นจะรู้สึกกับเรายังไง จริงเหรอ เป็นหมีเป็นตอนนั้นหมีเป็นแบบนั้นตอนนั้นนะหมีแค่บอกว่าถ้าหมีเป็นตัวเองอะแล้วเขาชอบหมีอะเขาก็คงชอบหมีแหละอะไรเงี้ยก็เลยไม่ต้องมาห่วงว่าแบบถ้าพูดอะไรเรื่องนี้ไปแล้วมันจะแบบเหวอป่าวะหรือมันจะตลกป่าวะไม่มีแบบนั้นอยู่ในหัวเลยนะตอนนั้น ซึ่งมันดีไหมสำหรับเรา ถ้าตอนสำหรับเด็กอะหมีว่ามันดีนะมันทำให้เรากล้าลองค่ะแต่ว่าถ้าโตขึ้นก็อาจจะต้องคิดนิดนึงอะไรเงี้ยบางทีบางจังหวะสถานการณ์บางอันมันก็อาจจะดูกระตกกระตากหรือว่าดูผงผางไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าตอนนั้นนะหมีว่าดีเพราะหมีรู้สึกว่าหมีไม่เสียดายอะที่ตัวเองทำไปมานั่งนี่ก็ตลกดีว่ะแต่ก็ไม่เขินนะไม่รู้สึกพลาดอะไรไปนะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ค่ะ
แบบ ใช่ไหม ใช่ครับไม่ได้แบบทำอะไรให้ เหมือนที่แฟนคลับบอกให้คุณเป็น just be yourself ป่ะ ใช่คือแบบไม่ว่าทำอาชีพไหนก็ยังคิดแบบนั้นมาตลอดไง จริง จนวันหนึ่งที่พอได้มีโอกาสมาอยู่ในแสงก็รู้สึกว่าอยากเอาคำพูดที่คิดมาตลอดทั้งชีวิตอะมาบอกให้คนอื่นรู้จังว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าอาการเป็นตัวเองมันไม่ผิดอะก็เป็นไปเถอะอะไรเงี้ย มาอัลบั้มถัดไปของซอนยา ของพี่ซอน คือจำไม่ได้เลย พี่ซอน นะว่าคือรูปอะไรเหมือนกันตอนแรกจริงๆซอนก็จะเลือกรูปวันที่เรียน acting นี่แหละค่ะแต่ว่าหาไม่เจออแต่อันเนี้ยเป็นการรวมตัวของเด็กเชนในยุคนั้นนะ ครั คะ บ ได้เยอะที่สุดละ อืม แล้วก็เป็นคลาสแรกๆเลยที่หลังจากที่จริงๆอันนี้ซอนกับลูกหมีเคยเรียนการแสดงด้วยกันมาแล้ว แล้วก็พอเรียนเสร็จก็มีแคสละครเรื่องนี้เลยค่ะเป็นเรื่องที่2ในชีวิตของหนูซึ่งวันนั้นแคสกันประมาณ3คาแรคเตอร์ถ้าจำไม่ผิดก็มีผู้หญิง2แล้วก็ชาย1 หนูเขียนแคปชั่นว่า หนูเขียนแคปชั่นว่าแคสละครใหญ่กับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นการแคสแบบพร้อมเพื่อนแบบเยอะๆมากๆเลยอะคือครั้งแรกเลยค่ะแคสพร้อมๆกันแล้วก็ต่อหน้าพี่ผู้ใหญ่หลายๆคนเลย เพราะว่าตอนที่หนูแคสครั้งแรกเรื่องแรกค่ะมีแค่พี่ชอตกับพี่เอ็ดใช่ สำหรับคนที่แคสงานมากระหน่ำตั้งแต่7 ขวบ 10 ขวบอย่างเงี้ยมันทำให้ประสบการณ์ในเหล่านั้นมันทำให้เราเติบโตมาเป็นวันนี้ยังไงบ้าง เพราะรู้สึกว่าเติบโตเยอะแต่ความตื่นเต้นยังคงอยู่ค่ะ มันเหมือนแบบทุกๆการที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เรื่องใหม่หรือว่าแม้แต่การแคสงานเล็กๆน้อยๆครั้งใหม่มันก็คือการแบบเริ่มใหม่หนูเซตซีโร่ทุกครั้งเลยเหมือนแบบหนูเป็นเจนใหม่เลยหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ทำให้เติบโตขึ้นคือรู้สึกว่าเมื่อก่อนหนูจะเป็นฟิลแบบประหม่าตัวเองคือแบบเราคงทำได้แค่นี้แหละ ครับ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่พอวันเนี้ยหนูคิดกับตัวเองว่าถ้าเรามีโอกาสครั้งเดียวล่ะแล้วเราจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วหนูก็จะแบบลุยเต็มที่เลยแม้แต่ตอนถ่ายละครเหมือนกันคือป้าโอ๋พุ่มกับคือพูดกับลูกหมีซะว่าให้ลองคิดว่าเรามีเทคเดียวอะ ครั้งสุดท้ายในชีวิต ครั้งสุดท้ายเลยแล้วจะไม่มีโอกาสกลับมาถ่ายซีนนี้อีกแล้วนะเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย การเดินทางในชีวิตกำลังเดินมาเรื่อยๆเรากำลังจะพาเข้าไปในลึกในชีวิตของลูกหมีกับซอนยามากขึ้นเรื่อยๆผ่านรูปแบบที่ 3 ซึ่งโจทย์ที่ผมให้คือ รูปถ่ายครอบครัวของตัวเองที่ทั้งคู่รักมากที่สุด เอาใครก่อน ลูกหมีก่อนแหละ นี่ล่ะหนูรู้แล้วอันนี้หนูจะร้องไห้ พอพูดถึงครอบครัวเนาะโอเค รูปถ่ายของครอบครัวใช่ค่ะ ของลูกหมีแนะนำสมาชิกหน่อยฮะ รวมมิตรเลยวันนี้มันจริงๆในรูปนี้เป็นวันเกิดลูกหมีแหละ แคปชั่นเขียนว่า แรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต ครับ ค่ะ ก็มีคุณพ่อตรงกลางพี่สาว2 คน คุณแม่ แล้วก็อาม่าคือคุณแม่ของคุณพ่อ แล้วก็น้องชายคนเล็กที่ห่างกับมี15 ปีค่ะคือทั้งหมดคือก้อนความรักละกันแบบนึกภาพไม่ออกเลยว่าวันไหนไม่มีเขาจะอยู่ไงอะหมายถึงว่ารู้แหละว่าชีวิตมันเกิดแก่เจ็บตายอะแต่ว่าบางทีอะทุกวันเนี้ยแค่นอนคิดเล่นๆอยู่บ้านแล้วแบบเผลอมีวันไหนที่เราเซนซิทีฟอะแล้วนึกว่ามีคนนึงจากไปอะคือมีทำงานไม่ได้แน่เลยอีกวันเลยอะมีแค่รู้สึกว่ามีเป็นแบบนั้นแล้วตั้งแต่มีเกิดมามียังไม่มีคนในบ้านที่จากมีไปตอนที่มีเกิดบางทีคุณปู่ก็เสียไปตอนที่เราเด็กมากจำความไม่ได้เลยค่ะ ครับ มันก็เลยบอกว่าตรงเนี้ยเขาอยู่ในวันที่เราอะมีความคิดแล้วก็ความรู้สึกมากพอแหละแล้วหลายๆอย่างเราทำเพราะเขา มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งคนใดคนหนึ่งหายไปเราจะรู้สึกแบบไหนวะอะไรเงี้ยเราจะไปยังไง เพราะว่าหมีเคยมีคำตอบอันนึงให้หมีคือตอนเด็กๆอะหมีรู้สึกว่าหมีชอบทำงาน แต่ว่ายิ่งโตขึ้นอะหมีได้คำตอบว่าจริงๆอะหมีชอบทำงานจริงหรือเปล่าหมีถามตัวเองคำตอบคือเราอะไม่ได้ชอบทำงานเว้ยแต่เราอะชอบทำงานเราได้เงินแล้วเอาเงินมาซัพพอร์ตคนที่เรารักอันนี้คือสิ่งที่เราได้มาก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมีทุกอย่างพร้อมแล้วอะมีอยากทำงานหรือเปล่ามีอาจจะไม่อยากทำก็ได้ เราอาจจะอยากนอนอยู่บ้านเล่นกับหมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้คำตอบว่าเราทำเพราะเรารักครอบครัวเรานั่นแหละก็เลยแบบจริงๆเขาเป็นคำตอบให้มีหลายๆอย่างมากเลยในการแบบทำงานทุกวันเนี่ยแล้วรูปนี้ทำไมถึงเลือกรูปนี้มาให้เรามันมีความหมายยังไง นานๆทีบ้านหมีจะอยู่ด้วยกันแบบครบค่ะแบบเป็นแบบคนนึงอยู่ที่นึงพี่สาวอยู่ต่างประเทศ คุณย่าอีกบ้านหนึ่งเราอยู่ด้วยกันเฟรมเดียวกันอ่ะมันยากมากก็เลยรู้สึกว่างั้นเอารูปนี้ละกันแล้วเป็นวันเกิดเราเมื่อไม่กี่ปีประมาณปี2 ปีที่ผ่านมา เป็นวันที่เราดูแลที่บ้านได้แล้ว แบบหมายถึงว่าทุกอย่างซัพพอร์ตได้แล้ว คำถามที่เคยถามตัวเองสมัยก่อนตอบได้แล้ว ใช่ถามว่ามากขนาดนั้นยังไม่พอหรอก แต่ว่าก็ประมาณนึงแล้วค่ะ ดีใจ ดีใจด้วย ดีใจขอบคุณค่ะ ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วย ค่ะ เอาล่ะ เราไปอีกครอบครัวดีไหม ได้เลย อยากฟังเหมือนกัน ครอบครัวของสุภาพสตรีที่ร้องไห้แป้งอับแก้ม เขาน่ารักมากครอบครัวเนี่ยมีพูดเลยนะ
อย่า รูปถ่ายครอบครัวของสัญญาที่รักมากที่สุดครับเขียนแคปชั่นว่าอะไรก่อน เขียนว่าไม่ครบแต่ว่า น่าจะรวมกันได้เยอะที่สุดแล้ว ไม่ครบแต่ว่าน่าจะรวมกันได้เยอะที่สุดแล้ว เป็นรูปในวัน เรียนจบค่ะ ในวันที่เรียนจบมีความหมายกับเราอย่างไรครับทำไมเลือกรูปนี้มาให้ Dear Myself คือจริงๆแล้วครอบครัวหนูมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น แต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้ว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะยากมากที่จะแบบรวมมากันครบแต่ว่าวันนั้นน่ะคือตาหนูเป็นคนที่ดึงออกมาจากบ้านยากมากแล้วแบบใช่คือเขาเป็นคนแบบว่าติดบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นนะเป็นวันเดียวที่เขายอมออกมาเพราะว่าหนูเรียนจบใช่ค่ะแล้วก็เป็นรูปสุดท้ายที่ได้ถ่ายกับตาเลย เข้าใจเลยอ่ะโชคดีจังครับคุณตาออกมา ใช่ แล้วพี่ว่าคุณตาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันพี่คิดถึงเรื่องของพี่เหมือนกันตอนที่พี่รับปริญญาเหมือนกันเลยครับอาม่าพี่ก็เห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้แบบมีอาม่านะมีเชื้อสายจีนนะก็นั่งรถเข็นนะเหมือนกัน คุณหนูตายังแบบเดินได้แต่ว่าตอนนั้นก็คือเขาก็รู้แล้วค่ะว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆก็มียายเหมือนกันคุณยายก็เสียไปตอนถ้าอยู่ม.2 ม.3 ค่ะแต่ตอนนั้นก็เศร้าอยู่เหมือนกันแต่พอโตขึ้นแล้วแบบมันลืมยากกว่ามันแบบมันคือตอนนั้นของยายคือมันเป็นฟีลแบบว่าเราไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เจ็บปวดเหมือนกันแต่ว่าของตาเนี่ยคือแบบเป็นครั้งแรกที่จะเห็นคนที่จะรักแบบไปแบบต่อหน้าต่อตาที่บ้านอะไรเงี้ยมันเลยแบบค่อนข้างแบบใช่มันค่อนข้างแบบฝังใจนิดนึงแต่ก็โอเคขึ้นแล้วพี่มีเรื่องของพี่ซึ่งไม่ได้ตั้งใจจะให้ช่วยอะไรครับแต่ว่าพี่เคยสูญเสียเพื่อนรักคนหนึ่งจากอุบัติเหตุทางรถยนต์แบบหลังคืนวันคริสต์มาสเราเพิ่งไปกินคริสต์มาสกันแล้วเขาก็เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่กับแฟนเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่เพราะว่าหลับในก็แบบว่าไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยู่ดีมันก็วุบขึ้นมาเองได้ครับคือว่าโอ๊ยเขาแค่เปลี่ยนที่อยู่เขาแค่เปลี่ยนที่อยู่จากสิ่งที่เราเห็นข้างนอกสุดท้ายแล้วเขาเปลี่ยนที่อยู่ในหัวใจของเราเนี่ยพอคิดถึงทีไรเขาก็อยู่ในหัวใจทุกทีมันโคตรเศร้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาแค่เปลี่ยนที่อยู่เฉยๆไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เหมือนเคยดูหนังเรื่องนึงหรือเปล่าว่าเราจะสูญเสียคนรักจริงๆคนสุดท้ายก็ต่อเมื่อเราแบบไม่มีคนคิดถึงเขาแล้วเคยได้ยินถ้าตราบใดที่เรายังคิดถึงใครสักคนอยู่คนนั้นยังอยู่กับเราเสมอที่เชื่อว่าคนนั้นคุณตาก็น่าจะมีรอยยิ้มให้หนูจดจำภาพนั้นแน่ๆไม่ถามต่อแล้วว่าภาพนี้มีความหมายกับอะไรมันตอบทุกอย่างแล้วมันแบบจริงๆอะคือตาเป็นคนแบบติดบ้านจริงๆอะแล้ววันนั้นแบบคือกว่าจะเอาเขาออกมาได้อะ ขนาดแบบวันนี้คือแบบถ้ากับลูกหมีแบบทำงานในวงการคือตาเห็นมาตั้งแต่ละครเรื่องแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตายังแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในทีวีอะที่ตาดูอยู่อะคือสัญญาเพราะว่าเขาค่อนข้างแบบแก่มากแล้วอะไรเงี้ยแต่คือหนูก็จะแบบบอกตาตลอดว่าตาเนี่ยหนูนะเขาก็แบบไหนคนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่จนวันนี้แบบคือหนูไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมาได้ไกลขนาดนี้แล้วแบบคือหนูคิดมาตลอดว่าถ้าหนูทำคนเดียวหนูคงมาไม่ได้ไกลขนาดนี้เพราะมันมีลูกหมีอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันเลยมาได้ไกลอะไรเงี้ยแม่ซะยังพูดเลยว่าถ้าวันนี้ตาอยู่อะตาคงแบบภูมิใจกับจอร์จมากๆเลยเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาตาไม่เคยเห็นจอร์จทำอะไรเลยแบบคือแบบจอร์จมุ่งมาทางนี้ทางเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจถ้าใครตามชีวิตของหนูมาก็จะเห็นภาพว่าบุกบ่าฝ่าดงตั้งแต่มิวสิกวิดีโอมิสเตอร์ดีใช่ค่ะจริงนี่เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันว่าแบบโอ้ยเขาไปเล่นวงนี้ด้วยใช่นั่นเป็นงานแรกในวงการบันเทิงของหนูแล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือนักแสดงแบบแค่แม่พาหนูขึ้นรถไปทำงานแค่นั้นเลยแล้วพอภาพตัดมาถึงตรงนี้แฟนคลับก็จะรู้ว่าหน้าไม่เปียกแล้ว เพราะเราคัดไปซับน้ำตามาบอกกันแบบสดๆแต่ว่าหน้าแดงแดงเลยล่ะสิ่งที่เรารู้สึกว่าครอบครัวสอนครอบครัวนี้สอนเรามากที่สุดคือเรื่องอะไรสัญญาคือแม่ยายตาทุกคนไม่เคยบังคับซะเลยค่ะคือให้อิสระในการเป็นตัวเองมากเลยแล้วก็ไม่เคยถามด้วยซ้ำว่าหนูอยากเรียนอะไรเขาแบบแค่แบบโอเคบอกแค่ว่าวันนี้ไปสมัครเรียนนะเรียนใหม่อะไรเงี้ยมหาลัยอะค่ะคือเขาไม่ถามด้วยซ้ำว่าหนูอยากเรียนคณะอะไรคือแล้วแต่ซะเลยคือหนูรู้สึกว่าทุกคนให้อิสระในการเป็นตัวเองตัวหนูมากๆเลยแล้วก็แบบซัพพอร์ตทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะคือแม่รู้ว่าการเรียนมหาลัยมันหนักแต่เขาก็
ถามซะอยู่ตลอดว่าแบบเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือซัพพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างที่ซะอยากทำรวมถึงแบบปีหนึ่งซะอยากเป็นลีดใช้เงินเยอะมากๆเลยค่ะแม่ก็แบบให้แบบอยู่หอต้องเลิกซ้อมดึกแล้วแบบเขาก็ไม่ได้อยากให้เรากลับบ้านคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็เช่าคอนโดให้อยู่คือแบบซัพพอร์ตซะทุกอย่างจนแบบว่าคือซะเลยตั้งกับตัวเองไว้เลยว่าถ้าวันหนึ่งสามารถทำงานแบบซัพพอร์ตตัวเองได้แล้วก็ซัพพอร์ตครอบครัวได้แล้วคือซะจะแบบทำทุกอย่างให้แม่แล้วก็ครอบครัวเลยค่ะซึ่งเป็นมินนิ่งเดียวกันแต่สิ่งที่ลูกหมีกำลังบุกป่าฝ่าดงมาวันนี้อยู่ ดีมากเลยแบบอยากทำอะไรได้ทำทุกอย่างเลยหนูแทบจะเป็นเป็ดแล้วอะตอนเด็กๆอะคือทำได้ทุกอย่างแต่แบบไม่ได้ดีทุกอย่างนะคะแต่ว่าแม่ให้หนูทำได้ทุกอย่างเลยสมมติหนูอยากเรียนรำไปได้เลยอยากเรียนเต้นไปได้เลยอยากเรียนร้องเพลงไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยบัลเล่ต์ยังเรียนมาแล้วเลยก็ไม่ได้เก่งแต่แม่แบบซัพพอร์ตอะไรอย่างเงี้ย มันมีคำว่ารักกับดันหลังอยู่ตลอด ใช่แล้วเขาก็บอกซะว่าแบบไม่เก่งอะไม่เป็นไรเลยแค่แบบเราคิดว่าเราอยากทำอะแม่ก็แบบพาซะไปได้ทุกที่เลย ยอดเยี่ยมครับ และนี่คือรูปครอบครัวของลูกหมีขอตบมือให้ก่อนทีนึงชอบจังเลย รูปต่อไปรูปที่ 4 คือรูปถ่ายที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันคุ้มค่าแล้ว รูปเรียนจบค่ะ เมื่อกี้สลับต่อเนื่องเลยของลูกหมีก็เป็นรูปเรียนจบเขียนแคปชั่นว่า ปริญญาใบแรกในชีวิต แล้วทำไมรูปที่บอกว่าชีวิตนี้มันคุ้มแล้วถึงเป็นรูปนี้ฮะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่วันที่เรียนจบแต่มันคือชีวิตก่อนที่จะเรียนจบ รู้สึกว่าเป็นคนแบบเหมือนกันที่บ้านชอบให้ลองไม่ปิดกันเรื่องการเรียนหรือว่าการแบบใฝ่รู้เลย คือแบบหลายๆอย่างอย่างเช่นตอนที่หมีเรียนมหาลัยเนี่ยคือจริงๆหมีเรียนภาคไทยก็ได้หรือภาคเหมือนแบบที่บ้านก็บอกว่าแบบเรียนทั้งทีก็ไปเรียนอินเตอร์ซึ่งหมีรู้ว่ามันหลายล้านมากมีก็แบบเฮ้ยมันเวิร์ดหรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นเด็กซิ่วมาหมายถึงว่าเราเป็นเด็กที่เรียนจบศิลปกรรมมาเปลี่ยนใจกลางคันปุ๊บออกกลางคันแล้วก็ออกจากศิลปากรมาเพื่อที่จะหาตัวเองว่าตัวเองอ่ะอยากไปทางไหนเราก็เลยเหมือนมาเจอทาง culinary art ทางการทำอาหาร ซึ่งรู้สึกว่าตัวเองชอบแล้วเหมือนแบบเราเป็นคนเดียวในวิทยาลัยที่ไม่นอนหอเราขับจากบางแคไปศรีนครินทร์ทุกวันน้ำท่วมรถติด3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเคยขับมาแล้วรู้สึกว่าพอเรียนจบอ่ะมันได้คำตอบว่าเราอยู่กับสิ่งนี้ได้เหนื่อยนะแต่ว่าเราไม่บ่นแล้วเราอยากลาออกว่ะอะไรเงี้ยไม่เหมือนตอนที่เราเรียนศิลปกรรมคืออันนั้นก็ชอบแต่ชอบเป็นงานอดิเรกแต่อันนี้คือชอบโดยที่อยู่กับมันได้ทั้งชีวิตอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่แบบคุ้มค่าชีวิตคุ้มค่ามาที่สุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งครับรูปของคุณคือรูปที่ลูกหมีกับซาไปหาแฟนๆเบสตี้ที่ต่างประเทศครั้งแรกเลยค่ะอันนี้คือที่คุณเขียนว่าชีวิตมันคุ้มค่าที่สุดแล้วใช่มันคุ้มมากจริงๆมันมีหลายเหตุการณ์ที่คุ้มค่ามากเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้ลูกหมีกับซาก็คือมีงาน First กับลาเดเบโซดของ Affair มาแล้วค่ะแต่อันเนี้ยเป็นการที่เราออกนอกประเทศไปหาแฟนๆต่างประเทศได้ใกล้ที่สุดเลยแล้วก็เป็นที่แรกที่เป็นบัตรโซเอาด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดเนาะแบบครั้งแรกเลยที่ได้ออกไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศค่ะแคปชั่นเห็นว่าไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศครั้งแรกค่ะร้องไห้ด้วยวันนั้นใช่เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันที่หนูรู้ว่ามีงานอะคือหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบัตรทั้งหมดมีกี่ใบค่ะหนูรู้แค่ว่าเราจะไปหาแฟนคลับเราที่นั่นแล้วก็เตรียมเพลงไปร้อง3 เพลงว่าไปอะไรเงี้ยค่ะแบบพอขึ้นไปครั้งแรกคือแบบว่าแบบหันไปมองหน้าหมีเลยว่าแบบเฮ้ยเยอะมากอะแบบคือหนูไม่รู้ว่าเยอะของแต่ละคนมันเท่าไหร่แต่ว่าของหนูคือมันแบบเฮ้ยมันเยอะมากเลยอะมันเยอะมากๆจนแบบหนูขาสั่นเลยอะแบบมีคนแบบรักเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยคุยกันยังไงอะคือเรารู้สึกว่าก่อนขึ้นเวทีอะแดร์ล็อกก็เป็นแบบนึงแต่พอลงเวที2 คนนี้คุยกันยังไงในเหตุการณ์เหล่านั้นบ้างดิคือแบบโอเคในเราอยู่ในเมืองไทยเราคงเห็นกระแสจากใน X จากบราบาที่มันเข้ามาแล้วล่ะแต่นั่นมันคือข้อความแต่สิ่งที่เห็นตรงหน้ามันคือแบบก้อนความรักที่มีชีวิตอะเราคุยกันยังไงเราชอบแบบคอนเนคกันใช่เราไม่มองกันหนูไม่ค่อยพูดกันเยอะแต่ว่ารู้แค่ว่าสมมติหนูตื่นเต้นหนูหันไปมองหน้าหมีหรือว่าเรากำลังจะทำอะไรสักอย่างด้วยกันเราจะแบบสายตามันคือแบบไปเอาวะอะไรเงี้ยแบบครั้งนึงอะไปเหอะอะไรเงี้ยหมีจะมองหน้ากับซอนก่อนขึ้นเวทีถ้าตื่นเต้นค่ะเสร็จเราก็จะแบบไม่มีอะไรเลยหนูจำได้ว่าครั้งแรกเราลงเวทีกันมาแล้วก็แบบเฮ้ยเก่งมากแล้วก็แบบกอดกันอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเพิ่งเจอว่าที่ผ่านมาเนาะเราชอบทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะตื่นเต้นเราจะขาสั่นมากแล้วเราเพิ่งเจอครั้งแรกว่าแบบสิ่งที่มันทำให้ความประมาทแล้วก็ความตื่นเต้นของเราหายไปคือเราหันมามองหน้ากันแล้วแบบเราจะรู้สึกว่าเราไม่กลัวอะไรอีกเลยเหมือนทางโลกมันแบบเงียบอะ
แล้วมันก็มีแค่หมีกับสัญญาหมีเจอครั้งแรกตอนงานแพรวนะ ใช่งาน แพรว charity ที่พารากอน แล้วหมีได้อันเนี้ยขึ้นมาตอนนั้นเลย แบบพารากอนอะแล้วเราเป็นใครอะตอนนั้นอะแล้วเอาหนูไปร้องเพลงอะแต่ว่าหนูยินดีนะ หนูขอบคุณมากแต่ว่า ตอนนั้นมีแบบด้อมลูกหมีเล็กๆกับสัญญาเล็กๆเองแล้วแบบตื่นเต้นอะแล้วคือมีดาราคนอื่นมีนู่นนี่นั่นหมีกับสัญญาขึ้นไปแบบถือขาสั่นเหมือนกันสักพักเรามองหน้ากันแล้วก็แบบตอนนั้นหมีแบบอยู่ดีมัน หายไปเลย พอหมี อะ มันวิงไปเว้ยมันวิงปุ๊บแล้วหมีแบบโอเคหายแล้วอย่างเงี้ยถ้าตื่นเต้นหมีจะหันไปมองหน้าเขา แล้วเหมือนวันนั้นถ้าเราคุยกันด้วยว่าแบบโอเคไม่เป็นไรเนาะวันนี้แบบมันเป็นงานใหญ่ครั้งแรกแทบจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราไปร้องเพลงแบบต่อหน้าสาธารณชนที่แทบจะรู้จักเราแบบประมาณ 10-20% ในงานนั้นอะไรเงี้ยหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะแล้วเราก็แบบลูกหมีก็บอกซะว่าไม่เป็นไรวันเนี้ยถ้าเขารู้จักเราแค่นั้นแต่เขาจะได้เห็นเราทั้งหมดเลย จากที่เขาไม่รู้จักเราเขาจะรู้จักเราด้วยอะไรเงี้ยแบบร้องเลยแบบเต็มที่นะอะไรเงี้ยconversation ของคุณ2คนดีจังเลยอะเวลาคุยกันอะทั้ง conversation ที่มีเสียงและไม่มีเสียงนะดีจัง ใช่ขอบคุณค่ะ เราเดินทางมาถึงรูปต่อไปครับ ซึ่งเป็นรูปที่5ซึ่งเป็นรูปปัจจุบันละเป็นช่วงเวลาที่ถ่ายทำเรื่องซีรีส์ อันนี้มาแนวนี้บ้างดีกว่า มาแนวตลกแล้วอะ มาแนวตลกบ้างดีกว่า จริง นะคะ ๆสิ่งที่ผมบอกใครท่านผู้ชมครับ คือฉากที่อยากเล่า หรือเหตุการณ์ที่อยากเล่า ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องมันก็มีเรื่องเลิฟซีนเรื่องบลาบลาบลาสองคนนี้คงไม่อยากเล่าฮะ มันเล่ามาเยอะแล้วเรื่องดราม่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเอาเรื่องแบบที่แบบโมเมนต์ที่แฟนๆไม่ค่อยเห็นดีกว่าก็คือ เขาน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอรูปนี้แต่ลูกหมีเลยอะ คือรูปที่คือหมีต้องบอกก่อนหมีเป็นคนชอบถ่ายเขาตอนที่มันเรียวอ่ะ ครับ ที่บางทีมันแบบคนอื่นอาจจะไม่ถ่ายแต่หมีถ้าหลับปุ๊บน้ำลายยืดหมีหยิบโทรศัพท์แล้วหมีเป็นคนแบบนี้ คือถ้าไม่ยืดจะไม่ถ่าย ถ้ายืดปุ๊บ ไม่ยืดก็ถ่ายแล้วเพราะว่าคนอื่นไม่มีแน่นอน โอเค แต่ยืดปุ๊บก็วิดีโอเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณเป็นคนดีนะ ใช่ใช่แล้วรู้สึกว่าแบบวันนั้นหมีน่าจะโซโล่คนเดียวเยอะอยู่ แล้วคือเขาเป็นคนที่นอนง่ายมากแบบหมายถึงว่าคือเป็นคนนอนหลับง่ายในแกลบสั้นๆอ่ะ ครับ เราเป็นคนไม่ค่อยหลับระหว่างวันอาจจะน้อย แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบ5 นาที10 นาทีเขาหลับได้คือหมีเพิ่งเล่นซีนหนึ่งสั้น ๆ ที่เป็นแบบพูดคนเดียวนึกอะไรกับตัวเองคนเดียว10 นาทีเดินมาทีหลับ แล้วกายเอามือกายหลับฟินมากเหมือนอยู่บ้าน นี่มึงว่าถ่ายแฟชั่นด้วยนะ เหมือนแบบเก๋ป่ะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชอบที่แบบเป็นคนที่แบบหลับได้ง่ายจริงๆ แคปชั่นเขียนว่าอะไรนะครับ หลับจริงจังมากเวอร์ เราหลับถ้าหนูนิ่งหนูจะหลับเลยจริงๆตอนนั้นถ้าจะไม่ผิด iPad วางอยู่ข้างตัวคือหนูกำลังตั้งหน้าตั้งตาอ่านบทเลยล่ะแต่สถานการณ์มันทำให้หนูต้องหลับค่ะ สถานการณ์นั้นหนู สถานการณ์มันพาให้หนูหลับไปเลย คือแค่เห็นเตียงก็หลับ ใช่เห็นเตียงก็หลับแล้ว สถานการณ์คือเห็นเตียงอะนะใช่เปล่า มีว่างั้นละ ก็ต้องขอบคุณลูกหมีมากที่ถ่ายรูปนี้ซึ่งแฟนคลับอาจจะไม่เคยเห็นนะ จริงๆ ครับ ซะมีแต่ถ้าไม่คิดว่าหมีจะเอารูปนี้มาโชว์หนูก็เลยเลือกรูปที่หมีสวยที่สุดมา เหรอ เลยล่ะ อะไรเลย อันก็อยากเห็นแล้วแหละว่าเรื่องที่สวยที่สุดอะ หนูเผาบ้างดีกว่าคือหมีเป็นคนที่เหมือนกันแพ้เสียงในหัวเหมือนกันแหละซะว่ามีช่วงหนึ่งที่เราถ่ายแบบติดกัน แล้วหมีก็น่าจะเป็นช่วงที่หมีนอนน้อย ไม่รู้หมีจำได้หรือเปล่าคือ เราต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกันแล้วแบบคือลงเครื่องมาแล้วมีเวลาพักอยู่แค่แป๊บเดียวอะแล้วลูกหมีหลับ ครับ เพราะเล่นโทรศัพท์เลยแล้วหันไปก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพึมพำเหมือนคนพูดอะไรซัมติงอะหนูก็เลยหันไปคือหมีหลับอยู่ค่ะแต่ว่าหมีท่องบท โอ้โหแต่เรารู้มันเป็นบทใช่ไหม คือหนูถามว่าพูดอะไรหมีก็เฮ้ยเมื่อกี้พูดเหมือนไดอะล็อกอะ เฮ้ย เหมือนพูดคนเดียวแต่มันตอนที่ออกมามันไม่ใช่ภาษาคนอะมันเป็นฟีลแบบอะไรซัมติงอะแล้วปากขยับด้วย คนรักงาน2025เหรอ แล้วก็พูดอย่างเงี้ยอยู่หลายครั้งเลยอะแล้วจนบางทีก็แบบหมีเป็นคนแบบฝันบางทีก็เฮ้ยตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนอย่างเงี้ย สะดุ้งขึ้นมาอย่าง สะ เงี้ย ดุ้งขึ้นมา มันละเมอ เป็นคนละเมอ คุณละเมอหนักสุดเป็นยังไงอยากรู้ อาบน้ำละเมออาบน้ำอะตอนเด็กๆอะแบบอยากไปโรงเรียนมากตีสี่ตีอะไรปกติตื่นตีห้าตอนนั้นแม่บอกว่าตื่นประมาณแบบตีสามละ อายุเท่าไหร่ตอนนั้น โอ้ยน่าจะมัธยมหรือประถมไม่แน่ใจค่ะแล้วก็เด็กอ่ะแล้วก็แบบคว้าผ้าเช็ดตัวหลับตาเดินออโต้ไพลอตจากชั้นตื่นแล้วไม่อาบน้ำไม่ใช้ห้องน้ำข้างบนด้วยนะใช้ห้องน้ำชั้น1เดินหลับตาแล้วมาเปิดฝักบัวลาดแล้วยังไม่ตื่นเลย จนแม่โดนมาบอกเฮ้ยทำอะไรยังไม่ถึงเวลาไปโรงเรียนทำไมต้องรีบตื่นอาบน้ำเหมือนนึกว่าผีเขาคือเปิดฝักบัวลาดแล้วอ่ะยังไม่ตื่นเลยจนแม่ต้องแบบดับฝักบัวแล้วก็แบบทำอะไร ตีสาม เราอยากไปโรงเรียนมั้ง อยากไปโรงเรียน ตอนเด็กก็ละเมออยากไปโรงเรียน โ
ตอนโตละเมอท่องบทนี่มันพนักงานตัวอย่างมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่นี่แหละเราไปแฟนมิตที่เมื่อกี้เลยคุณโกรธเขาเรื่องเขาเอารูปหลักมาไม่ได้โกรธมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักค่ะจริงๆหนูก็ไม่เคยเห็นมาก่อนคือเหมือนการไปต่างประเทศครั้งนั้นมันเป็นครั้งที่เหมือนเราต้องไปเต้นต่อหน้าสาธารณชนแบบยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไม่ได้เต้นกันมานานมากแล้วซาเป็นคนอาบน้ำนานลูกหมีจะแบบเดี๋ยวขออาบน้ำก่อนละกันแล้วลูกหมีจะมานอนรอซาเพื่อที่จะให้ซาอาบน้ำเสร็จแล้วเราจะมาทวนท่ากันอีกรอบหนึ่งคราวนี้ซาอาบน้ำออกมาเป่าผมทาครีมเรียบร้อยละลูกหมีหลับหนูก็เลยโอเคงั้นเราไม่ปลุกดีกว่าเพราะว่าจะได้ไปทวนกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งได้ไม่เป็นไรหนูก็เลยนอนข้างๆกันนี่แหละแล้วก็ถ่ายเล่นโทรศัพท์ไปแบบดูนู่นดูนี่ก่อนนอนอะไรเงี้ยอยู่ดีเขาก็แบบเฮ้ยลุกขึ้นมาหนูก็แบบทำไมมีอะไรหรือเปล่าเขาก็แบบมีเต้นผิดมีเต้นผิดนี่ก็แบบเต้นผิดอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้มีเต้นอยู่กำลังทวนท่าทั้งหมดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนี่บอกว่านี่ไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าไงตื่นแล้วไหมนี่ว่างั้นเต้นขออีกรอบนึงเดี๋ยวกลัวผิดอะไรเงี้ยก็เลยตื่นขึ้นมาเต้นแล้วก็แบบหนูก็ยังถ่ายวอล์กให้แฟนคลับดูเลยว่าแบบพี่แฟนคลับดูค่ะลูกหมีแบบหลับแล้วอยู่ดีเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมาซ้อมเต้นกับซาคือจิตวิญญาณเขามันแบบกลัวใช่กลัวว่าเขาจะเต้นผิดกูจะร้องผิดเขาเก็บไปฝันเลยคุณเป็นคนละเมอมีสีสันนะใช่เราเฮ้ยขึ้นมาจริงจังเลยค่ะแบบเฮ้ยหนูก็เฮ้ยอะไรแล้วตอนนั้นมืดแล้วด้วยแบบอยู่ดีก็เฮ้ยขึ้นมาเลยได้เป็นจบที่ซ้อมเต้นก่อนนอนจริงๆซ้อมจริงๆในฝันยังไปไม่ถึงรูปพูดเลยนะใช่ยังไม่ถึงรูปอีกรูปหนึ่งใช่ไหมอันนี้เป็นรูปในซีน Harmony Secret เหมือนกันค่ะจริงๆปกติเวลาเข้าซีนจะไม่ค่อยพกโทรศัพท์เข้าไปเพราะว่าเราแบบตั้งใจทำงานไงแต่อันนี้คือวันนั้นน่าจะเป็นวันที่จ้ารู้สึกว่าหมีแต่งตัวสวยมากแล้ววันนั้นจ้าก็แต่งตัวสวยเหมือนกันก็เลยแบบเพิ่งนะคือจะชมเขาทันทีแวะนะแวะชมตัวนิดนึงเพราะว่าเราสวยเหมือนกันนั้นคือน้อยมากที่จะพกโทรศัพท์เข้าไปแต่วันนั้นน่าจะแบบลืมค่ะจริงๆความจริงคือลืมเก็บอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเรากำลังนั่งรอเปลี่ยนซีนกันอยู่แล้วแบบจ้ายังหันไปเห็นชุดหมีแล้วก็บอกว่าเอ้ยวันนั้นแต่งตัวสวยมากจริงๆมันมีหลายชุดที่สวยแต่วันชุดเนี้ยคือถ้าให้เลือกคือจ้าชอบหมีวันนี้มากๆที่สุดเลยแล้วเวลาเพราะว่ามันสวยมันแบบหน้าสวยชุดสวยทุกอย่างสวยแล้วแบบมันดูเป็นหมีดีอะไรค่ะหมีเป็นแบบไหนครับหมีเป็นแบบปกติแล้วเราไม่ค่อยเป็นคนแต่งตัวเยอะกันหรอกค่ะแล้วก็แบบเราจะรู้ว่าพอเราอยู่กันไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าเราชอบแต่งตัวแบบไหนกันอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นเป็นวันที่ไม่ได้ชมกันแต่มองว่าแบบเฮ้ยอันนี้ใช่แล้วหมีก็จะแบบมันจะออกทางแบบแววตาว่าเขาชอบชุดนี้หนูก็เป็นเหมือนกันเวลาหนูแบบหนูชอบอะไรเงี้ยหนูก็จะรู้ว่าแบบนี่คือชอบอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็ชอบทุกชุดแต่แค่รู้สึกว่าหมีใส่ชุดนี้แล้วสวยจังเราเพิ่งออนแอร์ไปตอนที่4ด้วยค่ะชุดนี้แต่เวลาเราได้ใส่ชุดที่เราชอบมันจะเซลล์มากแหละแต่ที่สำคัญคือออกน้อยมันจะออกแป๊บเดียวชุดเนี้ยเรื่องนี้ให้คุยกับผู้กำกับแซวค่ะแล้วชุดนี้สวยจริงๆทุกคนแบบมันสวยมากเลยหนูก็เลยเนี่ยหนูเขียนแคปชั่นว่าซอนย่าชอบถ่ายรูปหมีตอนสวยๆแล้วก็เครื่องหมายแบบตกใจเห็นไหมล่ะแต่หมีชอบถ่ายตอนเลียวซาก็ชอบถ่ายนะตอนหมีหลับเขาอุตส่าห์เลือกรูปคุณสวยๆมาคุณก็ไปเลือกรูปคนน้ำลายยืดมันแรร์มันเป็นแรร์ไอเทมคือคนไม่มีแน่นอนใช่คนอื่นไม่มีผมแวะเข้ามาขายของให้คุณมีนิดนึง Harmony Secret ตอนนี้ให้เราคุยกันอยู่เนี่ยใกล้ที่จะขมวดแล้วแต่ผมถามนี้ดีกว่าเพราะคุณเล่าเรื่องนี้ไปแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะการเดินทางของผู้หญิง2คนที่อาจจะตุปัดตุเป๋ในจุดเริ่มต้นในการเข้าวงการบันเทิงแต่ละคนไม่เหมือนกันไปไม่มีเงินอยู่ที่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองต้องใช้ power bank คนนี้ตั้งแต่7 ขวบ 10 ขวบกว่าจะแคสได้เป็น100 ครั้งนะพอเดินทางมาถึงซีรีส์เรื่องนี้การแสดงเรื่องนี้สิ่งที่ซีรีส์เรื่องนี้ให้กับคุณมากที่สุดคืออะไรช่วยให้เป็นภาพรวมได้ไหมคะกับการทำงานในวงการบันเทิงแล้วก็มันเป็น objective สูงสุดในชีวิตหนูเลยละกันคือหนูรักในสิ่งที่หนูทำแล้วหนูไม่เคยแบบเสียใจที่ไม่หยุดพยายามตัวเองเลยแล้ววันนี้มันคุ้มค่ามากเลยหนูแบบเขาเรียกว่าอะไรการที่หนูเริ่มมาในวัย7 ขวบของหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนโตการเป็นนักแสดงมันมีแฟนคลับด้วยในวันนั้นไม่ได้คิดหรอกไม่รู้เลยค่ะหนูรู้แค่ว่าวัย7 ขวบของหนูที่หนูทำงานเป็นนางเอก MV ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยหนูรู้แค่ว่าหนูแค่ไปอยู่หน้ากล้องแล้วก็แบบเขาบอกให้หนูร้องไห้ให้หนูโกรธให้หนูผลักแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ใน MV ค่ะแล้วหนูทำให้หนูหาเงินให้แม่หนูในชีวิตจริงได้หนูรู้แค่นั้นแล้วแบบหลังจากนั้นก็เริ่มแบบมีงานเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วกลายเป็นว่าหนูรักในสิ่งที่หนูทำตรงนี้อะไรเงี้ยพอเราเรียนรู้มากขึ้นว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันคือการแสดงมันคืออาชีพหนึ่งอาชีพที่แบบว่าเราสามารถ
หาเงินกับตรงนี้ได้แต่มันไม่ใช่แค่นั้นเลย ครั ค่ะ บ มันแบบคือถ้าจำความได้คือถ้าสมมติซาร่าไม่ได้รักในสิ่งที่ซาร่าทำจริงๆซาร่าจะไม่จำไม่ได้เลยว่าวันแรกซาร่าเริ่มมาอย่างไง จริง แต่หนูจำได้แล้วแบบถ้าถามตัวเองซาร่าก็จะยังรู้สึกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่แบบที่แม้ว่าจะเริ่มมาแบบจับพัดจับผูอะแต่หนูรักในสิ่งที่หนูทำแล้วหนูไม่เคยเบื่อมันเลยอะสักวัน โอ้ดีจังเลยอ่ะดีจังเลยยินดีด้วยครับกับสิ่งที่ได้จาก Harmony Secret ถึงเส้นทางที่ผ่านมา จริงๆได้ว่ารู้สึกว่าเริ่มสนุกกับการแสดงเพิ่มขึ้นดีกว่าคือปกติเป็นคนก็สนุกแหละถามว่าก่อนหน้านี้ชอบการแสดงไหมชอบ แต่ว่าด้วยความพอเป็นสายยูริอะบางทีมันก็จะมีความแบบคือหมีอาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยคนจะสนใจการแสดงเราไหมหมีกับซอนมาเพื่อเราเป็นนักแสดงเราไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นดาราหมีรู้สึกมันต่างกัน แล้วในฐานะที่ได้มาเป็นยูริเนี่ยมีรู้สึกว่ากลัวคนจะมองข้ามตรงนี้ไปแล้วก็ไปโฟกัสกับเรื่องจิ้นเรื่องเสิร์ฟเรื่องอย่างซึ่งหมีก็มองว่ามันก็ปกติเพราะว่าหมีก็รู้สึกว่าเวลาเราจิ้นใครสักคนมันมีความสุขจัง มันก็น่ารักจัง น่ารักจัง แต่ก็ไม่อยากให้ลืมสิ่งที่เราตั้งใจทำมากๆเลยก็คือการแสดงค่ะ แล้วก็หลายๆอย่างมากกว่าการแสดงคือ พอมาทำงานจริงๆโปรดักชันเบื้องหลังใดๆคือเขาตั้งใจมากๆเหมือนกันเลยรู้สึกว่าอย่าง Harmony ออกมาคนมันเห็นทั้งการแสดงทั้งโปรดักชันที่มันส่งออกมาพร้อมกันเสียงการกำกับใดๆคนมันเห็นจริงๆก็เลยรู้สึกโอ้โหการทำงานที่ตั้งใจแล้วออกมาทุกฝ่ายแบบประโคมให้ตั้งใจมันเป็นแบบนี้เอง แล้วคนดูมันรับสารนั้นจริงๆ ทุกคนมันรู้ว่าแบบฉากนี้ลูกหมีซอนยาแต่งตัวแบบนี้สไตลิสต์ได้ไปฉากนี้พุ่มกับทำกล้องแบบนี้มุมกล้องได้ไปช่างภาพได้ไปคือทุกเราอวยให้ทุกคนตรงนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าแอฟแฟร์กับฮาร์โมนีทำให้ซารู้สึกแบบว่าทุกฝ่ายแบบมันไม่ใช่การที่เรามีชื่อเสียงเรามีคนรู้จักเรามันไม่ใช่แค่ลูกหมีซาร่าแต่มีคนอีกมากมายเลย30 40 100คนที่แบบเหนื่อยไปพร้อมๆกับเราแล้วพอมีคนรู้จักเรากลายเป็นว่ามีคนพูดถึงทีมงานเบื้องหลังทั้งหมดด้วยเราแบบมันฟูลฟิลหนูมากเลยมันแบบไม่ได้มีใครทิ้งใครเลยค่ะเข้าใจแล้วก็ผมคิดว่ามันรวมถึงแฟนคลับพวกคุณที่เขายังผลักดันทุกโพสต์ทุกโพสต์บ้านเราแบบแฟนคลับอบอุ่นมากค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นป้าเป็นอา เป็นเพื่อน เลย คือบางทีเห็นใน X เรารู้สึกว่าแต่ละคนคุยกันเฮ้ยเป็นครอบครัวกันปะเนี่ย คือแบบบางทีฉีดยากันสักพักอวยกันคนนึงเป็นป้าเป็นหลานเป็นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอ่านแล้วแบบมีความสุขจัง เวลาเจอกันเหมือนมาเจอคนในครอบครัวเหมือนมาเจอเพื่อนแล้วแบบเราจะติดเมาส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะติดเมาส์กันว่าทำนี้มาอย่างนี้มาคุยกันเหมือนคนที่แบบโอ้โหเป็นเพื่อนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบแฮปปี้ค่ะเราเดินทางมาถึงรูปสุดท้ายซึ่งเป็นรูปที่ผมรอครับแล้วก็เป็นรูปที่แฟนคลับรอเช่นเดียวกันเพราะว่าเราให้โจทย์ไปว่าเป็นรูปคู่ลูกหมีซอนยาที่รู้สึกว่ามันเป็นรูปที่มีความหมายกับความรู้สึกของคุณสองคนที่สุดและคุณสองคนส่งรูปนี้มาเริ่มที่ใครก่อนเหมือนเดิมไหม ลูกหมี ลูกหมีส่งรูปอะไรมารูปคู่ที่มีความ ส่ ห ง มายที่สุด รูปเด็กกับโปโล2 คนออกกองวันแรกของแอฟแฟร์ค่ะ เขียนแคปชั่นว่า Day 1ของการทำงานด้วยกันแบบจริงจัง ทำไมรูปนี้ถึงมีความหมายครับ เพราะว่าคือมันคือแบบคือตอนนั้นที่ดูมันก็คงยังไม่มีความหมายหรอกแต่พอวันนี้กลับมาดูรู้สึกว่าแบบโอ้เนื้อหลายๆอย่างมันแบบอยู่ในนี้แบบทั้งความสุขความเหนื่อยความอดทนทุกอย่างมันคือรูปหมีมันคือแบบทำให้รู้ว่าแบบหมีกับซอนยาแบบโตขึ้นมากๆในสายอาชีพนี้แล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่ซอนยาพูดคือแบบบางทีแบบถ้ามาอยู่คนเดียวหรือว่าถ้าเราทำงานคนเดียวหรือทำงานกับใครไม่รู้เราอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้คือมันคือความแบบอะไรสักอย่างไม่รู้โดนบันดาลให้หมีกับซอนยามาทำงานด้วยกันแล้วมันก็ผลักดันกันไปในทางที่ดีค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบแบบมันมีคุณค่ามากๆหมีพูดเสมอว่าแบบหมีแฮปปี้ที่แบบหมีได้ซอนยามาเป็นพาร์ทเนอร์ในการทำงานแล้วรู้สึกว่าโชคดีค่ะไม่มีใครหวังผลประโยชน์จากใครโดยที่แบบรู้สึกว่าคุยกันขนาดนี้แล้วไม่มีใครแบบอยากจะมาเห็นแก่ตัวอยากจะเป็นคือถ้าวันหนึ่งหมีเคยพูดว่าถ้าวันหนึ่งซอนยาจะได้งานหนึ่งที่หมีไม่ได้มีแบบเอาเลยเพื่อนได้มียินดีค่ะแล้วก็ไม่อิจฉาแล้วก็ไม่มานั่งแบบถามหาด้วยว่าทำไมหนูถึงไม่ได้อะไรเงี้ยหนูยินดีถ้าเพื่อนจะได้ แล้วก็หนูหวังดีกับเพื่อนหนูเสมอซึ่งหนูก็เชื่อว่าสัญญาก็รู้สึกแบบนั้นหนูรับรู้ได้จริงๆแล้วเราชอบมากที่มันเป็นรูปหันหลังนะมันเป็นความรู้สึกว่าแบบ
นั่นไงเขากำลังเดินไปแล้วว่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบเดินเข้าไปทำงานแล้วอะวันแรกจริงๆนั้น วันแรกจริงๆที่ได้เวิร์กในฐานะแบบนักแสดงแบบซีรีส์เรื่อง Affair ซึ่งซาร่าก็เลือกรูปการออกกองเหมือนกันนะแล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการทำงานที่แบบ as a partner ด้วยกันแบบครั้งแรกเลย ใช่ค่ะ เราทำงานแบบเป็นพาร์ทเนอร์กันครั้งแรกคือวันนั้นเลย แล้วมันเป็นความแบบอย่างที่แบบทุกคนจะได้รู้สึกว่าแบบหมีกับซอนย่ามีความมีเคมีใช่ไหม ครับ แบบเขาเรียกว่าเคมีหมีก็เพิ่งมารู้ตั้งแต่ทำงานยูรินี่แหละ ซึ่งหมีจะพูดนะว่าเคมีอ่ะคนอาจจะมองในการดูยูริอ่ะแต่สำหรับหมีอ่ะเคมีในชีวิตจริงของหมีกับซอนย่ามันเกิดขึ้นจริงๆหมีรู้สึกได้ว่าแบบที่หมีจะหมายถึงก็คือแบบการใช้ชีวิตของหมีกับซอนย่าบางทีมันไม่มีอะไรเหมือนกันเป๊ะขนาดหรอก ครับ มันไม่มีอะไรลงตัวขนาดนั้นแต่ว่าคือมันแบบมันกลมกล่อมอะมีใช้คำเนี้ยคือมันแบบคนนึงเหนื่อยอ๋ออีกคนนึงเดี๋ยวมาหาดีอีกคนนึงคือแบบมันคอยแบบผลักดันกันตลอดอะมันก็ไม่แบบมันแฮปปี้อะ ผมจำได้ว่าพวกคุณเคยคุยว่าแบบว่าเคยคุณดิฟท็อกกันบ่อยๆกอดคอร้องในห้องร้องไห้ในห้องน้ำก็ร้องมาแล้ว แบบเข้าใจเราใจอะมันคือคำเนี้ย ยังไงผมเป็นนักสืบที่ดีไหม สุดๆอะ เขินเลยล่ะ รู้ละเอียดกว่าแม่อีกเลยอะ ชมชมใช่ไหมก่อนที่จะถามต่อเรามาดูรูปของซอนย่าก่อน ได้ค่ะ ซอนย่าส่งรูปอะไรมาครับ ของซาร่าเป็นรูปคู่ day 1เหมือนกันแต่อันนี้เป็น day 1ในฐานะที่เราสองคนไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลยในที่นี้คือเป็นการทำงานด้วยกันเป็นการถ่ายไพลอตซีรีส์เรื่องนี้เลย เรารู้แค่ว่าเราต้องตื่นเช้ามาถ่ายไพลอตเรื่องนี้โดยที่ยังไม่ออฟฟิเชียลด้วยซ้ำว่าเราจะได้ออนแอร์เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นไพลอตที่แบบทำให้ทุกคนได้เห็นว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือไม่รู้หมีจำได้ด้วยซ้ำว่าแบบถ่ายไว้ตอนไหนก็ไม่รู้ ใช่ตรงเตียงนั้น ใช่ ไหม แล้วตอนนั้นยังแบบเป็นเด็กน้อยกันอยู่เลย ยังมีแบบมีเบบี้แฟตกันอยู่เลย ยังสนุกอยู่ละ ยังไม่เหนื่อยละ ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเผชิญในอีกแบบข้างหน้ามันจะเป็นยัง มี ไง อะไรบ้า บ้าง ง อะ ใช่ สนุกก็สนุกอะทุกวันนี้แต่มันก็มีความอายุมากที่มันแก่นิดนึงแล้วมันเหนื่อยอะนิดนึ มี ง ควา อะ มแบบ ร่างกายมันบางทีมันก็แบบโอ้ยมา7 วัน 7 คืนทำงานแบบเมื่อก่อนก็ไม่ไหวอะบางทีอะ ซอนย่าเขียนแคปชั่นว่า เขียนแคปชั่นว่าทำงานด้วยกันในฐานะพาร์ทเนอร์ครั้งแรกแล้วก็เขียนวงเล็บว่า Official Pilot ของ Affair ค่ะ เป็นการแบบ อันนี้คือหนูออกกองกับลูกหมีครั้งแรกเลยล่ะหน้าตาสดใสมาก แล้วถ่ายเซลฟี่สเต็มหน้าเลยนะ มันเป็นกล้องฟิล์มแล้วเราไม่เห็นด้วยซ้ำว่าแบบเซลฟี่เป็นยังไงใช่ค่ะหนูถ่ายในกล้องฟิล์มแล้วก็พอมาล้างฟิล์มแล้วก็เพิ่งมาไล่ดูว่าแบบเฮ้ยเรามีรูปนี้อยู่จนแบบบางทีหนูลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าแบบหนูถ่ายไว้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดถึงที่ลูกหมีบอกเมื่อกี้ครับคือมันไม่ได้หมายความว่าการเป็นพาร์ทเนอร์มันจะทำให้เราดีฟทอล์กกันทุกเรื่องจริงๆแล้วถ้าใครตามชีวิตก็จะรู้สึกว่าแบบว่าคุณสองคนคุยกันทุกเรื่องจริงๆซึ่งโอเคถ้าตัดเรื่องพาร์ทการทำงานไปก่อนมันคือมิตรภาพที่หาได้ยากนะ ยิ่งในวงการด้วยอะมีรู้สึกว่าแบบคือหมีไม่ได้ไปเลมใครนะแต่หมีแค่รู้สึกว่าในวงการทุกคนน่าจะมาเพื่อตัวเองก่อน เพราะว่าเราไม่ได้แบบมาเป็นคู่เนาะแล้วมันก็เลยทำให้ทุกคนอ่ะพยายามหาจุดยืนให้ตัวเองโดยที่ตัวเองไม่อาจจะไม่ได้ต้องแบบไปเบียดใครนะ แต่ว่าก็ต้องมีแสงให้ตัวเองอ่ะซึ่งหมีเลยบอกว่ามันคือความโชคดีที่บางทีอ่ะหมีไปยืนในแสงเดียวกันกับซอนยาได้ โดยที่ไม่มีใครเบียดใครตก ว้าวชอบคำเมื่อกี้พวกคุณสองคนมีคำที่ผมชอบตลอดการสัมภาษณ์เยอะแยะมากผมมีคำถามหนึ่งครับผมเคยดูสัมภาษณ์หนึ่งของลูกหมีกับซอนย่าบอกว่าวันคลาสแรกที่เราเจอกันในการเรียนเราต้องจ้องตากันสำรวจกันอะไรกันดูหน้าแต่ละคนดูรูปร่างของแต่ละคนในวันนั้นเป็นการจ้องหน้า และการสังเกตในวันที่ยังไม่รู้จักคนสองคนลึกเหมือนวันนี้ครับผมเลยคิดเล่นๆว่าถ้าวันนี้ผมให้คุณสองคนจ้องหน้ากันอีกครั้งหนึ่งอะ สิ่งที่คุณอยากบอกกันและกัน โอ้โห ในวันนี้หลังจากที่เดินทางมาด้วยกันคืออะไรฮะแน่นอนแหละมันต้องจ้องหน้าและบอกกันในวันนี้ ต้องจ้องหน้าเลยใช่ไหม ในวันนั้นใช่ เนี่ยอาจจะเป็นอย่างเงี้ยแหละจ้องหน้าเหรอ อาจจะไม่ร้องไห้หรอกเนี่ยเพราะว่า แข็งแกร่ง โตแล้ว พูดก่อนสิ นั่นก็ไม่รู้อะพูดอะไรอะ ก็เอาง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวร้อง ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า รู้สึกโชคดีมากๆที่วันนี้เป็นสัญญาที่นั่งอยู่ตรงนี้โชคดีที่สุดแล้วหมีไม่รู้ว่าแบบอะไรก็แล้วแต่ทำให้มาอยู่ตรงนี้แต่แบบโค
โชคดีเลยอะที่เป็นซอนอะ ของซาก็คือบางวันซาก็ไม่ได้แบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับมีหรือเปล่า แต่แบบบางวันซาก็ไม่ได้แบบน่ารักขนาดนั้นนะแต่แบบมีก็ยังแบบเข้าใจที่ซาเป็นซาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซาก็ยังรู้สึกว่า ถ้าในวันนี้ซาเติบโตมาคนเดียวอะมันก็ไม่เหมือนมีอยู่ด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะแบบเป็นยังไงแต่ก็ดีใจที่เป็นมีแล้วก็ขอให้แบบเราเติบโตไปด้วยกันจนกว่าวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าแบบเราอยากไปทำสิ่งที่แบบมีอยากทำตอนอยากทำแล้วแบบเราก็ไปพร้อมๆกันคือเหนื่อยกันมาก มันมีแต่คุณสองคนที่เข้าใจอะว่าแต่ละคนและการทำงานด้วยกันผ่านอะไรมาถูกไหม ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการเดินทางที่มีความหมายแน่ๆครับแล้วก็ ค่ะ ผมแวะบอกแฟนคลับคุณอีกครั้งหนึ่งว่า ผมไม่ตั้งใจให้คุณสองคนร้องไห้หรอก แต่ว่าดีทอล์กมันเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วผมรู้สึกว่านี่เป็นไม่ใช่ผมต้องขอบคุณเพราะนั่นหมายความว่ามันเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถปลอดภัยประมาณหนึงแหละในการที่จะเล่าถึงกันและกันนะครับแล้วก็มันเป็น EP ที่มีความหมายของรายการด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ดีใจมากๆเลย คือพอมานั่งฟังแบบเนี้ยครับผมแค่รู้สึกว่าแบบว่าไอ้คำแรกจำได้ไหมที่เราคุยกันว่าอะไรที่ทำให้พาคนสองคนมาเจอกันมันเป็นพรหมลิขิตหรือใดๆหรือเปล่านะในความรู้สึกเรานะเรารู้สึกว่าพรหมลิขิตเป็นแค่จุดสตาร์ทอะแต่คุณสองคนเนี่ยเลือกที่จะเขียนมันต่อมาด้วยตัวเอง แล้ววันนี้แดร์ล็อกที่คุณเขียนพาคุณมารายการ Dear Myself ในวันนี้ขอบคุณมากๆที่แวะมาคุย ขอบคุณมาก กันใน เลยค่ะ รายการของพี่นะครับ ค่ะ รู้สึกไงบ้างมาคุยวันนี้ โอ้แบบว่าพิธีกรทำเราร้องไห้เลย พี่เขาแกล้ง หนูโดนแกล้งค่ะ ให้โอกาสผมยืนในสังคมด้วย ตอนแรกรู้สึกว่าดีใจค่ะชอบจริงๆหมีกับซอนชอบรายการแบบนี้ ใช่ นะมันเป็นรายการที่เหมือนได้มาแบบพูดความรู้สึกลึกๆ ที่บางทีเราไม่ได้พูดด้วยแหละ บางทีแฟนๆอาจจะเห็นเราอีกมุมนึง ครับ พอมาเห็นเราอีกมุมนึงอ่ะหมีว่าแฟนๆก็จะได้เข้าใจในตัวลูกหมีสัญญามากขึ้น หรือว่าอาจจะรักในอีกมุมนึงของลูกหมีสัญญามากขึ้นก็ได้ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ หนูก็ดีใจเหมือนกันค่ะจริงๆหนูตั้งหน้าตั้งตารอจะมานั่งคุยกับพี่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่แบบนานละ แต่ว่าพอวันนี้มีโอกาสก็รู้สึกโอ๊ยหนูอยากคุยด้วยมากเลยนั่นแหละ เราแบบเปลี่ยนมีเทปไหนทำพิธีกรร้องไห้ได้บ้างคะ เดี๋ยวขอสักคิวหนึ่งนะ แค่แนะนำไปหาข้อมูลจากภรรยาผม เดี๋ยวลูกมี แค่พูด ชา ผม จะ ร้อ นั่ ง ง ไห้ สั เล ม ย ภาษณ์จริงเหรอ ได้เลยค่ะ แต่ไดอะล็อกสำคัญคือว่าหลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดครับ เรื่องราวของเด็กผู้หญิงสองคนจนถึงไดอะล็อกเมื่อกี้เนี้ยสิ่งที่คุณสองคนอยากDear Myself สวัสดีตัวฉันสิ่งที่คุณสองคนอยากบอกตัวเองที่สุดในวันนี้คืออะไรครับ ได้ค่ะ ลูกมีอยากบอกอะไรตัวเองที่สุดในวันนี้ โอ้ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมากๆ แล้วก็เก่งมากๆแล้ว เราต้องแบบชมตัวเองเยอะๆ บางทีเรามัวแต่ชมคนอื่นเนาะบางทีหมีก็ลืมขอบคุณตัวเองไป ซึ่งเราเนี่ยแหละคือคนที่แบบทำให้เราอยู่รอดทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่ขอบคุณตัวเองหมีก็คงไม่มีหน้าไปอวยคนอื่นอะ่ะมันคือสิ่งแรกเลยที่หมีควรทำซึ่งถ้าหมีมาย้อนดูสิ่งนี้ใหม่เทปนี้ใหม่มันก็เป็นเครื่องเตือนสติหมีว่าแบบหมีต้องขอบคุณตัวเองก่อนเสมอนะคะ สัญญาครับอยากบอกอะไรDear Myselfที่สุดครับ ก็ขอบคุณซอนย่าในวัย7 ขวบแล้วกันนะที่แบบพาให้ซอนมาเจอสิ่งที่ซอนรักที่สุดอะแล้วแบบซอนก็ทำมันได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณตัวเองที่ไม่หยุดพยายามแล้วก็ไม่ยอมแพ้ค่ะจริงๆหนูเคยยอมแพ้ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เคยบอกกับตัวเองว่าแบบแบบมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราอะไรเงี้ยแต่แบบอยู่ดีอะไรก็ไม่รู้แบบคือให้หนูขึ้นมาแล้วบอกว่าแบบมันคือเครื่องสุดท้ายของหนูละหนูใช้โอกาสนี้คิดซะว่ามันคือครั้งสุดท้ายของหนูแล้วหนูจะถ้ามันไม่ใช่ที่ของหนูหนูจะพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนั้นหนูแบบหนูเปลี่ยนความคิดเลยหนูเอาใหม่ไม่ได้ก็ช่างมันเอาใหม่จนกว่าจะได้อะไรเงี้ยแล้วแบบวันนี้มันก็เป็นในเวอร์ชันที่หนูคิดว่าหนูภูมิใจในตัวเองที่สุดแล้วค่ะสารภาพนะว่าก่อนที่จะทำความรู้จักเรื่องราวของคุณครับผมก็สารภาพตรงๆนะว่าเอาล่ะเราต้องไปสัมภาษณ์ศิลปิน2 คนชีวิตคงเป็นประมาณหนึ่งนะแต่ว่าพอนั่งดูสัมภาษณ์คุณน่ะหลายๆรายการเนี่ยผมรอวันนี้มากนะเพราะเรารู้สึกว่าคุณ2 คนมีอะไรซ่อนอยู่กว่าฉากมากกว่าฉากเลิฟซีนมากกว่าความสวยงามมากกว่าหน้าตามากกว่าบลาบลามันคือความพยายามระหว่างทาง
ของคุณสองคนเนาะผมเชื่อว่าวันนี้พอมานั่งคุยกับแฟนคลับก็จะได้เห็นหลายๆหมุดหมายนั้น ได้เห็นผู้หญิงที่ละเมอแม้ ยามหลับไหล ได้เห็นถึงผู้หญิงที่พยายามตั้งแต่7 ขวบถึงวันนี้เพราะฉะนั้นขอบคุณ2ความฝันที่มาคุยกันในเดียไมเซลวันนี้นะครับเป็นเกียรติของรายการมากๆที่คุณแวะมา แล้วก็หวังว่าจะได้คุยกันอีก ได้เลย ไปสะสมเดียไมเซลมา ได้เลยค่ะ เจอกันอีกที 10 ปี ผมยังอยู่ใช่ไหม เฮ้ยจริงๆหนูว่าเรื่องราวนี่คือเราเจอกันแบบครึ่งปีก็มีใหม่อีก เออ ใช่อ้าวคุณสัญญานะคุณจะมาเจอผมพูดอย่างเงี้ย ได้ สัญญาเลยค่ะ โอเค ว่าหนูจะมาเล่าให้พี่ฟังอีก รอครับเช่นเดียวกับแฟนๆของพวกคุณแล้วก็ผู้ชมเดียไมเซลครับขอบคุณที่นั่งฟังเดียไมเซลแล้วก็ดูชีวิตของลูกหมีกับสัญญามาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการเดียไมเซลแล้วก็ช่อง YouTube Plow Magazine นะครับและวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ Goyena Bearing สุขุมวิทนะครับ by Fraser Property นะครับที่มอบสถานที่การ Deep Talk ในวันนี้ให้ผู้หญิง2 คนได้มาเดียไมเซลสวัสดีตัวฉันในวันนี้นะครับดีจังเลยที่ได้คุยด้วยครับ ยินดี ดีใจ ค่ะ เหมือนกันค่ะ แล้วมาคุยกันอีกนะครับ ได้เลย ขอบคุณครับขอบคุณนะครั ดีมาก บ เลย สวัสดีครับ โอ้ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมากๆ แล้วก็เก่งมากๆแล้ว ก็ขอบคุณตัวเองที่ไม่หยุดพยายามแล้วก็ไม่ยอมแพ้ค่ะวันนี้มันก็เป็นในเวอร์ชั่นที่หนูคิดว่าหนูภูมิใจกับตัวเองที่สุดแล้วค่ะ